สวัสดีครับสวัสดีปี2569ใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้วันนี้จะมารีวิวนะครับ168ช็อต 0.8 นิ้วนะครับผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนครับความสูง4นิ้วนะครับสูงจากพื้นขึ้นบน4นิ้วนะครับความกว้าง 0.8 นิ้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมครับว่าสวยขนาดไหนไปชมกันครับ